ย่างใหม่ๆร้อนๆหอมๆเลยนะครับครับเชิญเลยครับคุณลูกค้าแนะนำกันหน่อยครับครับผม ค่ะ แนะนำตัวเองเลยค่ะ สวัสดีครับผม เอาไมค์หน่อย ร้านสวัสดีครับร้านโอ้โหไส้กรอกจัมโบ้นะครับผมก็จะเป็นไส้กรอกทรงเครื่องสมุนไพรนะครับ6รสชาตินะครับวันนี้เราก็ย่างกันใหม่ๆร้อนๆนะครับทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์นะครับที่ตลาดน้ำดอกสโหนครับ อาชีพนี้มานานนี่ครับ จริงๆแล้วไส้กรอกเนี่ยทำมาประมาณสัก3 ปีแล้วครับแต่ว่าจะเป็นเชิงที่แบบขายส่งทั่วประเทศมากกว่ายังไม่ได้ออกมาจำหน่ายเองก็หมายถึงว่าพี่เป็นผู้ผลิตแล้วก็ส่งที่ทั่วประเทศเขาขายใช่ครับแต่ว่าทีเนี้ยตอนหลังเนี่ยเรามาก็เลยว่าตัดสินใจว่าเฮ้ยเราลองมาย่างให้ลูกค้าดูดีกว่าเพื่อว่าลูกค้าจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันทำเป็นอาชีพได้จริงแล้วก็รสชาติในการที่จะแต่ละคนที่จะสั่งไปเนี่ยเขาไม่รู้ว่ามันอร่อยไหมแล้วก็มันมีคุณภาพมากน้อยขนาดไหนครับเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเคยทานไส้กรอกทั่วๆไปนะครับก็อาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันบ้างกินไปแล้วเลี่ยนบ้างกินไปแล้วไส้กรอกเปรี้ยวไม่เปรี้ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็มันก็เป็นไส้กรอกแบบรุ่นโบราณดั้งเดิมเนาะที่เราจะเคยเห็นเป็นไส้กรอกอีสานไส้กรอกทั่วไปหมูวุ้นเส้นธรรมดาแต่ของเรามันจะเป็นมีหลายรสชาติให้เลือกทานไม่เบื่อไม่เลี่ยนนะครับดูขนาดนะคะและราคาแล้วก็เราต้องการให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของไส้กรอกของเรานะครับเทียบกับมือนะครับเทียบกับมือได้เลยนะครับโอ้โหจริงอ่ะอย่างตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นหม่าล่ารสหม่าล่าอันนี้ก็จะเป็นรสเครื่องเทศของไต้หวันนะครับรสหม่าล่าก็ปกติเราเคยกินหมูปิ้งหรือเครื่องปิ้งผักรสหม่าล่าต่างๆนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไส้กรอกอีสานนะครับก็จะมีรสชาติที่เปรี้ยวก็จะเน้นด้วยเนื้อหมูล้วนๆเลยนะครับเนื้อหมูกระเทียมล้วนๆเลยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นไส้อั่วนะครับเครื่องแกงของไส้อั่วเนี่ยเราสั่งมาจากลำพูนนะครับเพื่อมาทำไส้กรอกเพื่อให้ได้รสชาติที่เป็นเหนือแต่ว่าเราเอามาปรับให้เข้ากับคนภาคกลางมากหน่อยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีหมูวุ้นเส้นรสดั้งเดิมนะครับอันนี้ก็จะรสชาตินัวหอมๆนุ่มๆนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดนะครับหรือเด็กๆก็สามารถทานได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นรสเผ็ดนะครับอันนี้ก็จะเป็นรสเผ็ดเครื่องแกงนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นหนังหมูพริกไทยดำอันนี้ยังขึ้นไม่เสร็จนะครับก็จะมีหลายรสชาติให้เราได้เลือกทานแบบเบื่อคนที่แบบเบื่อข้าวเบื่อแกงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เบื่อไส้กรอกแบบดั้งเดิมนะครับแล้วทุกวันนี้พี่ยังขายส่งอยู่ไหมครับขายส่งอยู่ครับทั่วประเทศเลยครับโอเคติดต่อพี่ได้ยังไงครับโอ้โหไส้กรอกจัมโบ้ครับครับผมก็เบอร์ 0924915949 นะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งคือ 0894497195 Facebook โอ้โหไส้กรอกจัมโบ้ครับหรือว่ามาติดต่อที่ตลาดน้ำที่นี่ได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ประมาณ 8 โมงถึงบ่าย 3ครับผมจะหยุดเนี่ยนะครับครับโอเคนี่ขายส่งใช่ครับแพ็คหนึ่งก็10 ชิ้น10 ลูกส่งตัวประเทศได้ไหมครับได้ครับส่งฟรีส่งฟรี10 แพ็คส่งฟรีนะครับกล่องโฟมค่าน้ำแข็งอะไรเงี้ยก็บริการในนั้นด้วยเลยโอเคโอ้โหวันนี้คงไม่ต้องกินข้าวเที่ยงแล้วฮะเรามาลองชิมกันดูนะครับผมชอบหม่าล่าไม่หม่าล่าไม่ใช่นะเดี๋ยวลองกินดูเดี๋ยวไปล่องเรือเสร็จขึ้นมาเดี๋ยวจะลองรสออริจินอลนะว่าเป็นยังไงเพราะของจริงเวลาอร่อยเนี่ยจริงๆถ้ามันอร่อยเนี่ยมันจะต้องอร่อยร้อนก็อร่อยไม่ร้อนก็ต้องอร่อยนะและสำคัญเนี่ยผมทานพวกเนี้ยผมจะรู้ว่าเวลาถ้าเราทานขึ้นมาเนี่ยถ้าเวลาทานมันจะต้องกรุบกรอบนอกแล้วนุ่มในนุ่มลิ้นแล้วมันไม่หืนนะหม่าล่าน่าจะไม่หืนแต่เรามาลองรสชาติหม่าล่าว่าหม่าล่าเนี่ยเป็นหม่าล่าจริงแค่ไหนนะกินเข้าไปคำแรกหม่าล่ามันยังไม่ค่อยถึงเนาะแต่พอมันแตะลิ้นขึ้นมาเนี่ยมันติดลิ้นกลิ่นหม่าล่ามันติดลิ้นมันโอเคนะผมว่าเพราะถ้ามันแรงกว่านี้มันไม่ใช่เนาะผมว่าโอเคนะแล้วก็ต้องมีเครื่องเคียงนะ
มีเครื่องเคียง โอเค ถ้าคนชอบพริกหน่อยครับ พริกแท้ครับ เออ เดือนนะครับพริกแท้ครับ พริกแท้ พริก พริกแท้ครับ พริกแท้นะลอง เนี่ยถ้าชอบเผ็ดหน่อยอ่ะ โอเคเลย อืม ต้องลองนะ ต้องลองนะ โอ้โห ไส้กรอกจัมโบ้นะครับ